วัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมครับช่องฟิตชาแนลก็คลิปนี้นะครับพามาดูนะครับผมรถคุณนะครับโอเปโก้นะครับผม SC 120 มาร์คีนะครับก็เป็นทีมงานเชสบีสะพานนะครับผมก็เป็นงานปากบ่อนะครับถึงยางนะครับผมถึงเผาโอ้เต็มมือเลยว่ะโอ้เดี๋ยวตรงนี้ตอนนั้นใส่แตกว่ะ
อร์แฮมครับผมดูดิวะนี่ยังวะ โอ้แมน
สวัสดีครับ